IT ประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้มีสวิตช์ Wi-Fi 4 Channel หรือ 4 ช่องทางมารีวิวให้ชมนะครับตัวนี้เชื่อมต่อกับแอป eVlink นะครับมาในนาม OEM Sonoff ซึ่งตัวนี้ผมทดสอบเรียบร้อยแล้วก็ต่อแบบที่เห็นนะครับจะได้กระชับเวลานิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้ปกติแล้วจะเป็นวงจรนะซึ่งเราซื้อวงจรมาแล้วก็เอามาประกอบเป็นอิเล็กทรอนิกส์อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้ผู้ผลิตเขาทำเป็นโครงมาให้แล้วสามารถที่จะเชื่อมต่อได้เลยนะครับแล้วก็มีพิมพ์ตัวนี้เป็นพิมพ์เลเซอร์มาให้ด้วยนะครับพิมพ์แบบสวยๆเลยนะผมเคยเอาแบบนี้ของแอป Smart Life มารีวิวและประยุกต์ใช้ก่อนหน้านี้ลองค้นใน YouTube ก็ได้นะครับตัวนี้ผมได้มาจากทางร้านจีนเขาส่งมาให้นะครับตัวนี้เขาบอกว่าเอามาทดสอบแล้วรีวิวไว้เป็นวิธีทำให้หน่อยเผื่อจะจำเป็นนะครับสำหรับคนที่ซื้อมาก็เอามาใช้ได้ง่ายๆนะครับตัวนี้เป็นรุ่นที่ลงตัวพอสมควรผมรู้สึกว่าเขาทำมาได้ดีนะครับสำหรับตัวนี้ก็สามารถที่จะรับไฟได้2ช่องทางนะครับไฟเข้าเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยงวงจรนะตัวนี้เลี้ยงวงจรด้วยไฟ220โวลต์ก็ได้นะครับก็คือต่อแบบเนี้ยเชื่อมต่อกับไฟบ้านก็ได้แต่ผมไม่ได้ต่อนะผมใช้ไฟขาเข้าที่เลี้ยงวงจรแค่5โวลต์นะครับตัวนี้เป็นไฟหัวชาร์จธรรมดานะครับเป็นไฟของไมโคร USB นะครับเชื่อมต่อแค่นี้ก็เลี้ยงวงจรได้แล้วไม่จำเป็นต้องต่อตัวนี้ผมต่อไว้โชว์เฉยๆไม่ได้เสียบนะครับตัวนี้มาในนามยี่ห้อมุมมูบิสนะครับมุมมูบิสเป็นยี่ห้อของจีนนะครับโมเดลก็ eVlink 4 Channel อะไรประมาณนี้นะครับส่วน Input เป็นไฟตัวนี้220โวลต์หรือเป็นไฟ5โวลต์ก็ได้ตามที่เขาเขียนนะครับแต่ไม่ใช่ตัวไฟที่จะเลี้ยงหลอดไฟนะส่วนตัวนี้คือไฟที่เลี้ยงหลอดไฟเนี่ยตรงนี้ Max Load เขาบอกว่าโหลดที่ผ่านด้านในตรงนี้จะมีรีเลย์อยู่1 2 3 4ตัวเป็นรีเลย์สับสวิตช์นั่นเองนะครับสำหรับการต่อไฟตัวนี้เป็นแค่สวิตช์ฉะนั้นคุณต้องต่อไฟขาเข้าขาออกตรงนี้เพิ่มเติมอยู่ดีนะครับไฟ L เข้าที่ Common ตัวนี้ Com นะครับส่วน ON ตัวนี้เข้าใจว่าเป็น normal นะครับซึ่งไฟตัวนี้เข้าออกสวิตช์จะสับป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนั่นเองไฟก็จะครบวงจรตัวนี้เหมือนกับเวลาสวิตช์ผนังบ้านเราอะครับพอแตะกันตัวนี้ก็แตะปล่อยแตะปล่อยนะครับแล้วก็ไฟก็เลี้ยงวงจรฉะนั้นไฟชุดด้านบนเนี่ยก็คือคุณต้องต่อไฟให้เขาปกติส่วนด้านล่างถัดมาตรงนี้คือเลี้ยงวงจรแล้วควบคุมด้วย1 2 3 4นะครับแบบนี้นะเปิดปิดแบบนี้นะครับส่วนตรงกลางเป็นการกดค้างเพื่อรีเซ็ตนะครับถ้าเกิดว่าคุณกดเลยก็จะเป็นการเปิดทั้งหมดปิดทั้งหมดประมาณนี้ส่วนถ้าจะแยกก็แยกตรงนี้ตัวนี้เป็นเรรางนะครับสำหรับที่จะใส่รางปีกนกนะเอารางปีกนกมาแล้วก็เกาะแบบนี้ได้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นที่เขานิยมปัจจุบันรางปีกนกก็ใช้ดีนะครับเขาเรียกว่าดินเรลนะครับเป็นรางชนิดหนึ่งที่นิยมในปัจจุบันซึ่งรางเนี่ยก็จะมี2ชนิดเท่าที่เห็นมีสแควร์ดีกับมีดินเรลนะครับผมทำการเชื่อมต่อกับมือถือแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็น device 4C 4EC นี่แหละครับเป็นชื่อของเขาชื่อ default นะครับหลังจากเชื่อมต่อก็จะเป็นแบบนี้ในการใช้งานก็แค่กดเปิดครับแค่นี้เองนะครับปิดนะครับตารางเวลาสามารถตั้งตารางเวลาได้เหมือน eVlink เลยครับคล้ายๆกันนะครับซึ่งการตั้งค่าตรงนี้จะมีตั้งค่าอย่างละเอียดได้เลยเป็นแบบไหนเปิดปิดหรือคงไว้สถานะเริ่มต้นอะไรประมาณนี้ครับตารางเวลานะครับแล้วก็การตั้งเวลาซึ่งการตั้งเวลาก็คล้ายๆกันแต่พอเป็น4 Channel เนี่ยอาจจะดูเมนูแตกต่างกันออกไปแต่ก็นิดหน่อยนะครับตั้งเวลาแบบวนลูปก็คือวนไปเพิ่มซ้ำอีกครั้งอะไรประมาณนี้ครับอันนี้ก็ลองเลือกดูได้นะครับส่วนถัดไปเปิดใช้งานทั้งหมดนะครับเปิดแค่นี้ปิดใช้งานทั้งหมดนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับนี่เป็นฟังก์ชันของเขาในการใช้งาน Switch eVlink 4 Channel ตัวนี้นะครับก็เป็นทางเลือกนะท่านใดที่ต้องการ4 Channel ตอนนี้เขามีตัวเฟรมหรือตัวกรอบมาให้แล้วนะครับซึ่งดูดีนะเราไม่จำเป็นต้อง DIY เองแล้วครับตัวนี้สวยแล้วนะครับสามารถเอามาใส่ตัวเบรกเกอร์แบบรางปีกนกได้นะครับผมค่อนข้างชอบเลยแต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าจะประยุกต์ใช้งานยังไงนะครับส่วนด้านบนเนี่ย
ผมมีการต่อไฟนะมีการต่อ N กับ L มาเส้นนี้นะครับ L ก็คือสีแดง L เนี่ยมาแบบนี้เลยตรงเข้ามาแล้วก็ L ผ่านออกมาเหมือนสวิตช์นะครับหลังจากนั้นก็ไปที่หลอดนะครับผมใช้การพ่วงแบบนี้ไปที่หลอดนะครับแล้วก็ไฟจากหลอดผ่านกลับมาที่ปลั๊กนี่คือ N นะครับ N คือตัวนี้ N คือแค่เชื่อมต่อเฉยๆ N มาแล้วก็ผ่านไป N ออกไปหา N ตัวนี้แค่นี้เองนี่คือคุณจะต้องมีภาคไฟที่เป็น220โวลต์หรือไฟเท่าไรแล้วแต่ตรงนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้ทำหน้าที่เป็นแค่สวิตช์บล็อกแบ็กเท่านั้นเองพอบล็อกแบ็กทำให้ตัวนี้แตกกันไฟก็จะครบของเขาในชุดด้านบนนะครับเท่านี้ลองไล่สายดูส่วนด้านล่างคือไฟขาเข้าผมสามารถเสียบปลั๊กตรงนี้กับไฟบ้านได้หรือไฟ5โวลต์เข้าตรงนี้ตัวสวิตช์ตัวนี้ก็ทำงานแค่5โวลต์ได้นะครับไฟอยู่ในนี้เป็นวงจรที่ควบคุมด้วย Wi-Fi อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับก็โอเคนะใช้งานได้ดีนะครับก็เอามารีวิวเพียงเท่านี้สำหรับในกล่องเขาก็มีคู่มือมาให้ด้วยนะครับคู่มือตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษนะภาษาอังกฤษฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นภาษาจีนนะครับดูวิธีการเชื่อมต่อได้ง่ายๆตามนี้เขาทำวิธีเชื่อมต่อมาเป็นแบบวงจรแผงวงจรแบบนี้นะครับเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าตรงนี้มันเป็น DIY แต่เขา DIY ตัวกล่องมาให้แล้วสวยดีนะครับก็เอามาฝากเท่านี้ท่านใดมีคำถามคอมเมนต์เอาไว้ได้เดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสินค้าตัวนี้ก็ได้มาจากร้านนี้นะครับ Momobiz Smart Home ตัวนี้นะครับก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยเขาเป็นร้านที่อยู่ใน AliExpress นะครับเขาอยากให้รีวิวก็เลยรับสินค้ามาทำวิธีมาอธิบายให้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ